เดือนตุลาคมครับเป็นสูตรคำนวณที่จะมีการปรับตามอัตราเงินเฟ้อของค่าครองชีพของคนคุณเคยได้รับเงิน 5,000 บาทเมื่อ 20 ปีก่อนสูตรตัวนี้จะถูกเอามาคำนวณใหม่ว่าเทียบเท่ากับคุณได้รับเงินเดือน 7,000 บาทในปีปัจจุบันเพราะว่าค่าครองชีพได้มีการเปลี่ยนแปลงไปและจะเป็นการค่าเฉลี่ยตลอดอายุการทำงานนะครับแน่นอนที่สุดครับประกันสังคมจะต้องใช้เงินเยอะขึ้นแต่ทางฝ่ายวิจัยได้คำนวณมาว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความยั่งยืนของกองทุนเพราะว่าใช้เงินในสัดส่วนที่น้อยมากในระยะ10 ปีใช้เงินประมาณ 60,000 ล้านบาทนะครับถ้าเทียบกับกองทุนขนาดใหญ่ 2.6 ล้านบาทแต่ว่าสามารถช่วยผู้ประกันตนได้มากกว่า 300,000 คนที่จะได้รับผลประโยชน์โดยตรงพร้อมกับการชดเชยให้แก่คนที่ได้รับเงินน้อยลงภายใต้เงื่อนไขสูตรใหม่นี่คือส่วนที่เกิดขึ้นครับวันนี้ที่เราได้คุยกันก็คือจะเป็นหนึ่งในวาระหลายเรื่องนะครับความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนความไม่พอใจของเงินบำนาญที่ไม่เป็นธรรมคือหนึ่งในนั้นแต่วันนี้สิ่งที่ผมในฐานะตัวแทนทีมประกันสังคมก้าวหน้าที่เราได้รับการเลือกตั้งเมื่อ 24 ธันวาคม 2566 อยากสื่อสารให้กับพี่น้องทุกท่านทราบก็คือในวิกฤตความเชื่อมั่นในช่วง1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับการบริหารจัดการของงบประมาณมากกว่า 5,000 ล้านบาทต่อปีที่เกิดขึ้นเมื่อกองทุนไม่มีความโปร่งใสเมื่อกองทุนไม่ได้อยู่ในที่ที่สว่างเพียงพอสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามได้และบ่อยครั้งเองเมื่อพวกเราพยายามที่จะขยับตัวตรวจสอบขยับตัวตั้งคำถามก็จะเกิดภาวะลักษณะใกล้เคียงแบบนี้กันเกิดขึ้นนั่นคือสิทธิประโยชน์จำนวนมากที่เรามุ่งมา่ปรารถนาที่จะพัฒนาให้แก่ผู้ประกันตนก็ล่าช้าไปด้วยเราสามารถปิดตาข้างเดียวได้โดยการที่จะบอกว่าเราสามารถผลักดันสิทธิประโยชน์โดยที่จะไม่ตรวจสอบองค์กรนี้เพื่อให้เราสามารถทำงานร่วมกันได้แต่ว่าถ้าทำเช่นนั้นมันคือเงินของผู้ประกันตนคนธรรมดาคนที่วางแผนเกษียณคนที่ทุพพลภาพคนที่ทำคีโมคนที่มีลูกเล็กคนที่มีความฝันและคนที่มีหนี้เราจึงจำเป็นต้องเปิดทั้งสองตาและให้เห็นทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกองทุนตัวนี้สิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำอยู่ตลอดเวลาคือการทำให้กองทุนตัวนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อเราเห็นว่าการจัดทำแอปพลิเคชันมีงบประมาณที่ไม่เหมาะสมเราจึงตรวจสอบเมื่อเราเห็นว่าการจัดซื้อเซิร์ฟเวอร์มีงบประมาณไม่เหมาะสมเราจึงทำการตรวจสอบเพราะเมื่อใดก็แล้วแต่ที่การบริหารจัดการงบประมาณเหล่านี้ถูกใช้อย่างไม่ถูกต้องและไม่เต็มประสิทธิภาพสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือความหนักหนาของพนักงานที่อยู่หน้างานแบบที่ทุกท่านได้เห็นตรงนี้พนักงานที่ไม่ได้เป็นข้าราชการพนักงานที่กินเงินเดือน10,000 กว่าบาทที่ต้องปะทะกับผู้ประกันตนไม่มีแม้กระทั่งการคุ้มครองภายใต้กฎหมายแรงงานไม่มีเงินเกษียณเราต่อสู้เพื่อพนักงานประกันสังคมตัวเล็กๆที่ทำงานรับใช้บริการผู้ประกันตนแต่ขณะเดียวกันงบประมาณมหาศาล 5,000 ล้านบาทไม่ได้ถูกใช้อย่างเหมาะสมนี่คือสิ่งที่เราพยายามผลักดันอยู่มาโดยตลอดในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมาทุกท่านครับเราได้พยายามทำหลายอย่างและสิ่งที่เราจะทำต่อไปหนึ่งในนั้นใน1 ปีที่เหลือของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบำนาญการปรับเงินเด็กการเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุนเป็นสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดและเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อแสงสว่างตัวนี้ส่องเข้ามาเราจะทำให้ความไม่สุจริตทั้งปวงหวาดกลัวต่อแสงสว่างที่พวกท่านส่องมาและให้ไว้ใจพวกเราในฐานะคือเราคือคนที่พร้อมที่จะตรวจสอบประกันสังคมเงินของคนธรรมดาและในขณะเดียวกันเราก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายบริหารในการพัฒนาสิทธิประโยชน์ที่เป็นธรรมให้แก่ผู้ประกันตนทุกคนครับอย่างเรื่องบอร์ดแพทย์มีพูดกันไหมคะวันนี้ยังไม่มีการพูดเรื่องบอร์ดแพทย์ครับบอร์ดแพทย์เป็นการแต่งตั้งโดยตรงจากท่านรัฐมนตรีแต่นั่นหมายความว่าถ้ามีสัญญาณที่ดีงบบริหารทางการแพทย์ของประกันสังคมที่ 70,000 ถึง 80,000 ล้านบาทก็จะกลับมาสู่แสงสว่างและป้องกันไม่ให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างไม่คุ้มค่าและทำให้ผู้ประกันตนเราได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ครับใช่ครับเป็นข้อเสนอที่มีมาอย่างยาวนานและในฐานะทีมประกันสังคมก้าวหน้าเราจะยื่นร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ในช่วงเดือนมีนาเพื่อให้อนุกรรมการที่เกี่ยวข้องของประกันสังคมได้ทำการศึกษาต่อไปแต่การเปลี่ยนแปลงพระราชบัญญัตินี้เป็นสิ่งที่เกินอำนาจบอร์ดเราต้องการแรงสนับสนุนจากประชาชนสสของคนสสที่มีความคิดตรงกันสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสมาชิกที่จะเห็นพ้องต้องกันในการที่ทำให้การบริหารจัดการของประกันสังคมนี้เป็นอิสระมากขึ้นไม่ตกอยู่ภายใต้ระบบราชการกรมมาธิปไตย
ที่เป็นการบริหารเวียนกันมาของข้าราชการและทำให้การผลักดันสิทธิประโยชน์หลายอย่างอย่างเช่นกรณีสิทธิประโยชน์มาตรา 40 ที่เราได้พิจารณาผ่านไปแล้วตั้งแต่เมื่อ 5 เดือนที่แล้วยังไม่สามารถบังคับได้เพราะว่าต้องผ่านมติครม.และหลายอย่างที่เราอนุมัติผ่านไปในวันนี้ก็ใช้ระยะเวลายาวนานกว่าที่จะมีการประกาศใช้และทำให้ผู้ประกันตนคนธรรมดาอย่างพวกเราต้องไปเป็นหนี้นอกระบบเพราะว่าเงินเลี้ยงเด็กของเราจ่ายช้าเงินค่าคลอดบุตรจ่ายช้าสิ่งเหล่านี้คือปัญหาของคอขวดของระบบราชการรวมถึงปัญหาของการสื่อสารของเจ้าหน้าที่ที่ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เองภายใต้ระบบคอขวดของระบบราชการที่วางมาเป็นพีระมิดทางชนชั้นแบบนี้ครับไม่ได้มีครับโดยรายละเอียดวันนี้ไม่ได้มีการไปรวมกับกองทุนอื่นนะครับแต่ว่าในเรื่องของการรักษาพยาบาลอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องว่าไปในดีเทลในอนาคตครับยังไม่ได้มีข้อเสนอนี้ครับแต่ผมต้องเรียนว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประกันสังคมไม่ได้มีความชำนาญในด้านการจัดบริการการรักษาพยาบาลเท่าที่ควรนะครับไม่ได้มีความชำนาญและในขณะเดียวกันกองทุนด้านสุขภาพของประกันสังคมจะทะลุ100,000 ล้านบาทในอีกระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึง5 ปีโดยที่สิทธิประโยชน์ของประชาชนแทบจะไม่ได้รับเพิ่มเพราะอำนาจต่อรองของเราที่ไม่สามารถต่อรองกับโรงพยาบาลเอกชนได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับในระยะยาวในสายตาของผมในชีวิตของผมอยากให้คนไทยทุกคนได้รับการรักษาพยาบาลด้วยระบบที่ดีที่สุดระบบเดียวไม่เกี่ยวกับว่าคุณประกอบอาชีพอะไรเป็นข้าราชการหรือว่าคุณเป็นคนที่ทำงานโรงงานหรือแม้กระทั่งคุณเป็นแรงงานอิสระในระยะยาวผมไม่อยากเห็นใครต้องมีการล้มละลายจากการรักษาพยาบาลดังนั้นใช่ครับในส่วนตัวของผมอยากให้ประเทศนี้มีระบบการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดระบบเดียวที่สามารถเก็บชีวิตเก็บความฝันของประชาชนได้ว่าสูตรคำนวณบำนาญที่ไม่ได้ไปมีผลกระทบอะไรต่อเงินของนายจ้างเลยไม่กระทบเลยนะครับแต่ว่าจะทำให้ผู้ประกันตนสามารถลืมตาอ้าปากได้สิ่งเหล่านี้ถูกเตะถ่วงออกไป2 อาทิตย์อาจจะเป็นวันธรรมดาเป็นวันแค่วันอังคารหนึ่งของข้าราชการวันธรรมดาของนายจ้างวันธรรมดาของนักธุรกิจแต่2 อาทิตย์ที่ทำให้ระบบบำนาญชุดใหม่มันล่าช้าออกไปมันก็คือเรื่องน้ำตาชีวิตของประชาชนของคนธรรมดาเมื่อเขาไม่สามารถได้รับเงินบำนาญที่เพียงพอหรือบางคนต้องเลิกส่งมาตรา 39และเขาต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลที่เขารักษามะเร็งอยู่เพราะเหตุผลด้านเรื่องเงินบำนาญมันคือชีวิตของผู้ประกันตนกว่า 75,000 คนที่เลือกพวกเรามาใน24 ธันวาและผมจะไม่ยอมแลกสิ่งเหล่านี้กับเรื่องกระบวนการการตรวจสอบใดๆที่เราทำอยู่ผมไม่สามารถตอบได้ณตรงนี้นะครับนักข่าวอาจจะต้องไปสืบเรื่องราวอะไรต่างๆเพิ่มเติมแต่ส่วนหนึ่งที่ผมบอกได้คือเราพยายามให้ข้อมูลชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่กระทบต่อใครข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลที่ศึกษาแล้วเสร็จมาแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมไม่ได้เป็นข้อมูลที่มีความซับซ้อนมากขนาดนั้นนะครับรายงานวิทยานิพนธ์นักศึกษาที่ผมตรวจยังมีความซับซ้อนมากกว่านี้ดังนั้นถ้าเราไม่สามารถให้อนุมัติให้สิ่งเหล่านี้ผ่านได้มันจึงเป็นปัญหาใหญ่ไม่ได้เป็นปัญหาของความซับซ้อนตัวนี้แต่เป็นปัญหาคือเรามาจากจักรวาลคนละชุดจักรวาลของความเชื่อที่ว่าคนเท่ากันและควรมีชีวิตที่ดีกับจักรวาลที่ว่าควรมีคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบเพื่อที่จะมีชีวิตธรรมดาครับมติที่ประชุมโดยเบื้องต้นก็คือให้กลับไปนำเสนอมาอีกรอบหนึ่งทั้งที่ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผ่านการพิจารณามาแล้วตั้งแต่เดือนตุลาคมในระดับอนุกรรมการทุกครั้งในมติบอร์ดประกันสังคมนะครับจะโดยพฤตินัยจะไม่ได้เป็นการรีเจ็คแต่ว่าบ่อยครั้งจากประสบการณ์1 ปีการปฏิเสธมีได้กลไกหลายอย่างเช่นให้วนกลับไปที่อนุกรรมการวนกลับไปที่คณะทำงานแล้วก็วนกลับไปอยู่ประมาณ6 เดือนครึ่งปีถึงจะได้กลับเข้ามาใหม่สิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ประชาชนสื่อมวลชนช่วยกันตรวจสอบครับว่าเรื่องนี้จะถูกเอาไปวนนานแค่ไหนถึงจะได้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งจุดยืนของทีมประกันสังคมก้าวหน้าครับข้อเสนอตัวนี้คือเป็นข้อเสนอที่จะทำให้คนได้รับบำนาญเพิ่มขึ้นและเป็นการคำนวณค่าเฉลี่ยจากฐานรายได้ที่แท้จริงนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการคำนวณเฉลี่ยแบบตรงๆไม่ได้มีสูตรการปรับอะไรต่างๆพร้อมกับมีการให้เงินชดเชยและพร้อมกันนั้นทีมวิจัยก็ยังมีการยืนยันว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความยั่งยืนของกองทุนผมอยากบอกว่าความมืดมิดทุกอย่างกลัวแสงสว่างครับเพราะฉะนั้นช่วยกันตรวจสอบครับช่วยกันตรวจสอบตัวนี้มันจะทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 นับล้านคนได้ประโยชน์และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับเราเล่นบทเด็กดีเราเล่นบทคนที่อยากสร้างความร่วมมือมาโดยตลอดในช่วงเวลา1 ปีแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือการถูกเตะถ่วงหลายนโยบายของเราเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรา
อยากให้ประชาชนช่วยกันส่องแสงให้ทุกคนเห็นภาพตรงนี้ตรงกันครับเขายอมให้ไลฟ์สดไหมครับที่เห็นเสนอไปว่าอยากจะให้ไลฟ์สดการประชุมบอร์ดผมได้นำเสนอไปแล้วครับโดยการอ้างอิงทางกบข.ได้มีการรายงานการประชุมทุกนัดมาเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นรายงานการประชุมอันดับแรกต้องมีการเปิดเผยนี่คือข้อเสนอที่ผมได้พูดไปและมีการบันทึกการประชุมนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือการไลฟ์สดผมได้มีการเสนอว่าในขั้นตอนเบื้องต้นถ้ายังไม่พร้อมก็ให้มีการไลฟ์สดเป็นบางช่วงเช่นในช่วงที่ประธานกล่าวแก่ประชาชนกล่าวแก่ผู้ประกันตนกล่าวแก่บอร์ดให้เป็นช่วงเวลาที่คนเห็นว่าวันนี้จะมีวาระประชุมอะไรกันถ้ายังไม่พร้อมช่วงเริ่มแรกให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการมอบหมายให้สำนักงานได้มีการเตรียมการและศึกษาเรื่องนี้เหตุผลหลักที่มีการสื่อสารคือความไม่เข้าใจครับที่มีการสื่อสารในที่ประชุมคือไม่เข้าใจสูตรนี้มีความซับซ้อนมากเกินไปใช่ครับจริงๆแล้วเป็นสูตรที่นำเสนอโดยสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับที่ทางอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องของเราได้พยายามที่จะสื่อสารและผลักดันตัวนี้เป็นข้อเสนอของ ILO ที่สำนักงานประกันสังคมก็จ้างเป็นที่ปรึกษาจ้างให้ทำวิจัยที่เกี่ยวข้องจ้างจัดทำข้อมูลเป็นข้อมูลที่ตรงตามกับวิชาใช่ครับมีหนึ่งในข้อกังวลตัวนี้แต่อย่างที่ผมต้องเรียนไว้ว่าเงินกองทุนนะครับเงินกองทุน 2.6 ล้านจะใช้เงินรวมการชดเชยทั้งหมดในระยะเวลา10 ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวที่จะมีผลกระทบต่อกองทุนอย่างมีนัยสำคัญจริงๆแล้วก็จะมีมติที่ประชุมสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าซึ่งก็มีการตั้งอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องไปนะครับก็จะเป็นการเลือกตั้งที่จะมีในปี 69 ครับผมตามที่ได้มีการคอมมิตให้สัญญาไว้คือการประชุมนัดแรกของเดือนมีนาคมครับสัปดาห์ที่2ของเดือนมีนาคมหวังว่าจะไม่ล่าช้าไปกว่านี้หวังว่าจะไม่ถูกยื้อหวังว่าจะไม่ถูกเตะทวงหวังว่าจะไม่ถูกเอามาเป็นเงื่อนไขในการต่อรองที่เรากำลังทำอยู่ในหลายด้านทั้งหมดนะครับเป็นการนำเสนอโดยท่านรัฐมนตรีนะครับเป็นการนำเสนอโดยท่านรัฐมนตรีซึ่งผมคิดว่าในอีกไม่กี่วันก็น่าจะมีการเปิดเพราะว่าบอร์ดแพทย์จะหมดอายุในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็ตรงนี้ทุกอย่างยังไม่มีกระบวนการไฟนอลอะไรต่างๆครับผมได้มีการสื่อสารกับทางรัฐมนตรีแล้วเราก็คาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะได้รับการตอบรับที่ดีเพราะอย่าลืมว่าสิทธิประโยชน์ทางการแพทย์ก็เป็นหนึ่งในความเจ็บปวดของผู้ประกันตนที่เขาต้องการที่จะแก้ไขให้ได้ครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นภาพครับเพราะต้องเรียนว่าขนาดตอนนี้เราอยู่6 คนนะครับเรายังต้องมาแถลงอะไรกันแบบนี้เลยอันนี้เรามีเข้าไป2 ท่านเราก็ยังไม่ทราบว่าตัวหน้างานจะเป็นอย่างไรนะครับก็หวังว่าเช่นเดียวกันครับก็อยากให้สื่อมวลชนช่วยกันตรวจสอบการทำงานของบอร์ดแพทย์ด้วยเช่นเดียวกันใช่ครับผมว่าจริงๆแล้วทุกคณะกรรมการของสำนักงานประกันสังคมเลยนะครับว่าถ้าเป็นไปได้การเปิดเผยรายงานการประชุมนี่คือเป็นเบสิกที่เราต้องทำได้นะครับกองทุนเพื่อนบ้านอย่างเราอย่างกบข.ทำได้และเงินของคนธรรมดาที่มีมูลค่าเงินเข้าปีละ200,000 ล้านประชาชนก็อยากทราบไม่ได้ว่าจะมาตรวจสอบตำหนิหรือว่าจับผิดอะไรแต่เพียงแค่ยืนยันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้นพวกคุณกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่สิ่งเหล่านี้จะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายลดการทุจริตคอร์รัปชันได้ตรงนี้เป็นการพิจารณาของบอร์ดแพทย์ครับเราไม่สามารถที่จะนำเสนอจากบอร์ดใหญ่ไปได้ผมเคยนำเสนอผ่านบอร์ดใหญ่ไปหลายเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้รับการขานรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับยาใกล้บ้านในกรณีของใกล้เคียงกับในกรณีของสปสช.นะครับนำเสนอไปตั้งแต่ไตรมาสที่3ของปีที่แล้วก็ไม่มีจดหมายตอบรับกลับมาจากบอร์ดแพทย์ว่าทำได้ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องช่วยกันกดดันครับบอร์ดแพทย์ชุดใหม่มาก็จะสร้างสแตนดาร์ดให้กระบวนการทำงานของคณะกรรมการทุกคณะในประกันสังคมครับอินดีคือในลักษณะที่ว่าตัวนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองสูงทั้งกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงแรงงานว่าทุกภาคส่วนเนี่ยพร้อมที่จะวางดาบในมือของตัวเองเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนได้ไหมถ้าสปสช.จะสามารถคืนสิทธิ์ให้แก่ผู้ประกันตนทุกคนโดยที่สามารถมีสิทธิประโยชน์ท็อปอัพสปสช.สามารถทำได้ไหมที่ต้องควักเงินเพิ่มขึ้นนะครับปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าขณะเดียวกันประกันสังคมถ้าเราต้องไปจ่ายให้แก่ในกรณีของให้ผู้ประกันตนย้ายไปบัตรทองโดยที่ยังไม่มี exit plan ที่ดีนะครับcapacity หรือว่าประสิทธิภาพของการรับของโรงพยาบาลในเครือสปสช.ก็ยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองก็ต้องฝากถึงคุณพิพัฒน์แล้วก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับถ้าจับเข่าคุยกันเรื่องนี้ได้
บอร์ดอย่างพวกผมก็สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นในส่วนตัวของผมเห็นว่าสิทธิสปสช.ควรเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนทุกคนที่ต้องมีนะครับแต่ทุกวันนี้พอคุณเริ่มทำงานส่งเงินประกันสังคมถูกหัก750สิทธิบัตรทองของคุณจะหายไปโดยปริยายแล้วคุณก็จะย้ายมาที่ประกันสังคมแทนตัวนี้คือตัวปัญหาครับว่าทำไมเราถึงโดนตัดสิทธิสปสช.วิธีการบริหารของสปสช.กับประกันสังคมต่างกันครับตัวชี้วัดของสปสช.คือการที่มีคนมาใช้บริการเยอะการที่มีคนมาใช้บริการเยอะสิทธิประโยชน์ถูกใช้นี่คือตัวชี้วัดเพราะสปสช.ไม่ได้บริหารแบบกองทุนเป็นการบริหารผ่านงบประมาณภาษีเป็นหลักเพราะฉะนั้นฐานความคิดตัวนี้ผมว่าต่างกันก็เหมือนกับตอนที่เกิด30 บาทครั้งแรกตัวชี้วัดคือการทำให้คนพ้นจากความตายและการล้มละลายจากการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นผมว่าโจทย์เรื่องคำว่าหลังแอนโจทย์ของคำว่าค่าใช้จ่ายการแพทย์เยอะเกินไปคือเป็นโจทย์วิธีการคิดที่เราเอาเครื่องคิดเลขนำชีวิตคนครับใช่ครับผมยังยกตัวอย่างในกรณีของเยอรมนีนะครับว่าประกันสังคมเนี่ยดูแลเรื่องการแพทย์ที่เพิ่มมากขึ้นเช่นค่าใช้จ่ายในการพักฟื้นค่าใช้จ่ายในการที่คุณเจ็บป่วยเป็นภูมิแพ้หมอบอกว่าคุณต้องไปรักษาพยาบาลที่ต่างจังหวัดต้องไปพักผ่อนประกันสังคมยังสามารถที่จะจ่ายเงินส่วนนี้ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้เรามองว่าถ้ามีกลไกการรักษาพยาบาลที่สปสช.เข้ามาช่วยประกันสังคมก็สามารถที่จะไปท็อปอัพในหลายส่วนให้ดีขึ้นได้ครับใช่ครับผมมองว่าการท็อปอัพส่วนนี้จะเป็นการท็อปอัพที่เกี่ยวข้องเรื่องอาชีพและการทำงานนะครับที่เกี่ยวข้องกับในส่วนที่ประกันสังคมถนัดเหมือนกับในมาตรา 40 ที่เรามีค่าชดเชยการเดินทางไปพบแพทย์การชดเชยการนอนโรงพยาบาลหรือพักฟื้นอยู่บ้านนะครับนี่ก็เป็นกลไกสำคัญโดยส่วนตัวในช่วงเปลี่ยนผ่านผมคิดว่าโมเดลนี้อาจจะยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าต้องมีtransition plan ที่ชัดเจนกว่านี้ว่าตัวโรงพยาบาลขอบข่ายการทำงานสามารถแบ่งรับได้มากน้อยแค่ไหนตามสัดส่วนของบอร์ดแพทย์แต่เดิมที่มีมาคือมีผู้ประกันตน2 ท่านนายจ้าง2 ท่านครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนก็น่าจะเป็นสัดส่วนแบบนี้แต่เพียงแค่ว่าในครั้งนี้ท่านรัฐมนตรีที่เป็นคนแต่งตั้งก็น่าจะใส่ใจตัวเสียงของบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งเป็นพิเศษครับ